ลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเมื่อไหร่นะคะกระบองเพชรของเราเนี่ยถึงเวลาที่จะขยับไซส์กระถางแล้วค่ะอย่างแรกที่เราจะสังเกตได้ง่ายก็คือกระบองเพชรของเราเติบโตจนต้นเนี่ยเบียดกับขอบกระถางแล้วก็คือแน่นมากแล้วนะคะเพื่อนๆไม่เห็นขอบกระถางเลยทีเดียวนะคะอย่างที่สองนะคะก็คือมีรากเนี่ยทะลุออกมาที่ก้นกระถางนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าต้องเปลี่ยนไซส์กระถางแล้วนะคะกระบองเพชรหลายๆสายพันธุ์มีหนามที่แหลมคมนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนดินหรือว่าขยับไซส์กระถางนกแนะนำให้ใส่ถุงมือกันหนามที่แหลมคมของเขาสักนิดหนึ่งนะคะเคาะกระถางออกมาแบบนี้นะคะจะเห็นว่ารากเนี่ยมาถึงก้นกระถางเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนำดินเก่าออกพร้อมกันกับที่เราเนี่ยจะได้เช็ครากนะคะว่ารากของกระบองเพชรของเราเนี่ยแข็งแรงดีอยู่ไหมมีส่วนไหนที่แห้งเหี่ยวไปหรือเปล่านะคะมีเพลี้ยแป้งหรือว่ามีแมลงรบกวนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีแมลงนะคะมีเพลี้ยเราก็จะได้แก้ไขทันอันนี้คือรากแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะแต่ว่ารากฝอยก็เยอะนะคะถ้าเราพอมีเวลามากนะคะก็ควรที่จะตัดแต่งรากฝอยออกสักนิดนึงนะคะจะได้ทำให้รากฝอยใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ดูดซับอาหารได้ดีขึ้นนะคะอีกทั้งยังช่วยให้เราลงปลูกใหม่ได้ง่ายด้วยนะคะเพราะว่ารากไม่เยอะเหมือนตอนแรกค่ะอันนี้ก็คือนกกำลังเล็มรากฝอยที่แบบแห้งๆออกไปนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะสังเกตดูว่ามีส่วนเน่าส่วนที่เปื่อยหรือว่ามีเพลี้ยที่อยู่ตรงรากหรือเปล่านะคะเราก็ปัดดินออกดูเช็คความเรียบร้อยความแข็งแรงของรากนะคะอันนี้ไม่มีอะไรนะคะก็ถือว่าเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะลงปลูกได้เลยค่ะตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่เราจะต้องรีบลงปลูกเลยนะคะสามารถพักให้แผลที่รากเนี่ยแห้งก่อนสักประมาณ 3-5 วันค่ะจากนี้เราก็จะมาขยับไซส์กระถางนะคะจากกระถางเดิมที่เล็กเกินไปก็เลือกกระถางที่โตขึ้นมาสักเล็กน้อยค่ะจากขอบมาต้นประมาณสัก1 เซนค่ะจากนั้นก็ใส่วัสดุรองก้นกระถางนะคะจะเป็นหินภูเขาไฟหรือว่าจะเป็นฐานดำทุบหรือว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆท่านไหนสะดวกแบบไหนเลยค่ะอันนี้นกใช้หินภูเขาไฟนะคะอันนี้เป็นเบอร์ใหญ่นะคะจากนั้นก็จะใช้เบอร์เล็กสุดเพื่อที่จะอุดระหว่างหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะจะได้ไม่ต้องดินจะได้ไม่ไหลลงไปนั่นเองค่ะส่วนของชั้นหินก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจากนั้นนะคะมาถึงดินปลูกของเรานะคะดินปลูกก็เป็นดินที่ไม่มีสูตรตายตัวค่ะแต่ว่าเป็นดินสำหรับปลูกกระบองเพชรนะคะก่อนหน้านี้นกก็เคยทำคลิปไปเน้นที่เป็นดินโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะเคาะสักนิดนะคะให้ดินเข้าที่แต่ไม่จำเป็นจะต้องกดดินให้แน่นค่ะเมื่อได้พอประมาณแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะเป็นปุ๋ยละลายช้าเป็นปุ๋ยหลักๆที่นกใช้นะคะเมื่อเราใส่ตอนนี้แล้วอีก4 เดือนข้างหน้าเราถึงจะมาใส่รอบต่อไปค่ะจากนั้นก็โรยด้วยสตาร์เกิลจีนะคะถึงแม้ว่าในดินเราผสมสตาร์เกิลจีไปแล้วแต่เราควรที่จะใส่ด้านบนก่อนที่จะปลูกนะคะแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราเขี่ยให้เป็นหลุมสักนิดนึงนะคะเพื่อที่รากของเขาเนี่ยจะได้ลงไปข้างล่างวางกระบองเพชรของเราลงไปได้เลยค่ะจะสังเกตได้ว่านกไม่ได้เลือกกระถางที่ใหญ่มากเกินไปนะคะอย่างที่บอกไปว่าพื้นที่ขอบกระถางมาถึงต้นกระบองเพชรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1 เซนเท่านั้นเองปีหน้านะคะถ้าเขาโตจนแน่นกระถางนี้แล้วเราก็ค่อยขยับไซส์กระถางอีก1 ครั้งได้รอบการเปลี่ยนดินพอดีค่ะ
จากนั้นก็โรยหินโรยหน้ากระถางเพื่อที่จะพยุงลำต้นด้วยนะคะ ช่วงนี้รากยังไม่มีรากใหม่เดินนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีหินโรยหน้ากระถาง เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยหินโรยหน้าเนี่ยก็จะช่วยให้ดินปลูกไม่กระเด็นออกมาด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่ากระบองเพชรของเรานะคะ มีขอบมีพื้นที่ให้เขาเติบโตขึ้นมาได้อีก ก็เราจะต้องเปลี่ยนนะคะเมื่อกระบองเพชรเบียดกับขอบกระถางแล้วค่ะ และจะช่วยให้เขาเติบโตได้ดีกว่าเดิมเพราะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะไม่ได้ถูกขอบกระถางบีบไว้นะคะจัดกระบองเพชรของเราให้อยู่ตรงกลางเพื่อความสวยงามนะคะจากนั้นเราสามารถรดน้ำได้เลยแต่ว่าเราจะไม่ได้รดน้ำในปริมาณที่เยอะเหมือนกับไม้ที่มีรากเดินดีแล้วนะคะก็คือเพียงแค่ชุ่มๆหน้ากระถางพอแบบนี้นะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะสัก 3-4 วันต่อ1ครั้งนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รดเยอะนักน้ำก็จะระเหยเร็วนั่นเองค่ะตั้งวางไว้ในตำแหน่งที่พลางแสงก่อนนะคะหรือแดดรำไรหรือถ้าใครไม่มีเนี่ยเป็นแดดช่วงเช้าไม่เกิน 10 โมงค่ะ 2-3 เดือนหลังจากนี้เมื่อรากเดินดีแล้วเราก็สามารถนำไปเลี้ยงรวมกับต้นปกติได้เลยนะคะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ